Word family คือกลุ่มของคำที่มีลักษณะคำที่เหมือนกันซึ่งอาจจะมีอักษรหรือเสียงที่คล้ายกันโดยเราสามารถออกเสียงหรือจำคำศัพท์ได้ง่ายขึ้นจากกลุ่มคำภาษาอังกฤษนั้นๆได้ค่ะวิดีโอสอนคำศัพท์ฟรีสำหรับท่องคำศัพท์ด้วยตัวเองทุกวัน Balloon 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 บอลลูน Goon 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 มือปืน Loon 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 โง่ Moon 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 ดวงจันทร์ Noon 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 กลางวัน Soon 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 เร็วๆ นี้ Spoon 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 ช้อน Swoon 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 เป็นลม ลองฟังคำศัพท์กันอีกรอบนะคะ Balloon Goon Loon Moon Noon Soon Spoon Swoon ถ้าอยากเก่งคำศัพท์อย่าลืมเข้ามาฟังทุกวันนะคะท่องทุกวันเก่งภาษาอังกฤษขึ้นแน่นอน